เบ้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 รีวิวการกินข้าวแกงคนอินเดียครั้งแรกในชีวิตที่ปีนังฉบับเดลับยูGila, mucha en Galicia. Mucha aja, mucha oportunidad. กินอาชีนี่ทันได้รีวิววันนี้ก็มากินอาหารอินเดียเครื่องเทศหนักมากเครื่องเทศแบบคนหนักอ่ะแกงแพะที่ปีนังเครื่องเทศหนักโคตรอ่ะ